จากเด็กนักมวยคนหนึ่งครับที่แบบไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่ก้าวมาชีวิตนักมวยนี่ก็มีทุกอย่างนะครับมวยไทยให้ทุกอย่างครับให้ทั้งฐานะที่ดีขึ้นให้ทั้งร่างกายที่แข็งแรงให้ทั้งความคิดความมีระเบียบวินัยมวยไทยก็คือชีวิตของผมสวัสดีครับผมรันเล็กอ.อัจฉริยะครับสังกัดค่ายของทีเด็ด99ครับผมไฟแรกจริงๆก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกครับไปดูพี่ชายชกที่ท่าน้ำนนท์นะครับเป็นรายการประจำปีประมาณนี้ครับก็ไปดูเฉยๆครับไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ต่อยแล้วก็มาประกบชกเลยครับเราชอบเลยครับเราเห็นพี่ชายมันเหมือนคล้ายซึมซับหรือเปล่าและอีกอย่างก็อยากแบบหาเงินนะครับตอนเด็กๆเคยได้อยากเห็นพี่ชายได้ตังค์ก็อยากชกประมาณนี้ครับก็จำได้วันนั้นผมครั้งแรกครับเขาคู่ต่อสู้ชกมาหลายครั้งครับก็เราก็แพ้ครับคือมาว่ายน้ำที่เราแบบเหมือนสู้ไม่ได้ครับกรรมการเลยจับดีกว่าครับได้200ครับ200เพราะเงิน200นะครับก็เลยเห็นเป็นเงินที่สูงครับก็เลยตั้งแต่นั้นก็ชกมาเรื่อยๆครับตอนนั้นเราแค่แบบเหมือนปิดเทอมจะมาซ้อมประมาณนี้ครับปิดเทอมจะมาซ้อมแล้วเขาก็จะจับชกเปิดเทอมก็หยุดอย่างนี้ครับผมอยู่ที่นนทบุรีเป็นวัดครับคือแม่ผมอาศัยอยู่ที่วัดครับก็คือตอนนั้นก็ลำบากครับผมหยุดประมาณ15 ไฟล์ผมก็หยุดใช่ไหมครับหยุดประมาณป.2ผมก็บิณฑบาตเดินบิณฑบาตกับพระครับเพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่เดินบิณฑบาตตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ครับแล้วจากนั้นก็แบบรู้สึกแบบว่าอยากชกมวยตามพี่ชายครับเพราะคิดตอนนั้นแค่อยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับก็คือตอนแรกก็พี่ชกมวยพี่เริ่มชกมวยก่อนครับแล้วทีนี้ก็พ่อก็พาพี่ไปซ้อมตามค่ายแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปกับพ่อเป็นบางวันครับก็ไปบ่อยทีนี้ก็เริ่มซึมซับไปเตะกระสอบเล่นบ้างชกกระสอบเล่นบ้างก็ทางผู้ใหญ่นะครับทางหัวหน้าค่ายเขาก็เห็นแววก็ผมก็อยากชกด้วยก็ตัดสินใจบอกว่าผมอยากชกครับแล้วก็เขาก็ขึ้นรายการให้ชกครับตอน10 ขวบนะตอนเด็กๆก็คือข้างบ้านอ่ะมันมียิมมวยเดินวันไปผ่านมาน้าคนที่มียิมอยู่เขาก็เลยชวนไปซ้อมเพราะว่าเพื่อนที่เล่นด้วยกันเขาก็ซ้อมมวยเหมือนกันก็เลยเข้าไปซ้อมด้วยกันครับมีค่ายที่หมู่บ้านค่ะมีพี่เพชรนินจา PK แกซ้อมอยู่นั่นค่ะแล้วก็ไปเล่นเตะกระสอบเล่นบ้างอะไรอย่างนี้ทางหัวหน้าค่ายเขาก็ถามอยู่นะคะตอนนั้นว่าอยากมาต่อยมวยไหมตอนนั้นหนูก็มาขออนุญาตยายแล้วค่ะแต่ยายไม่อนุญาตความชอบน่าจะเพราะว่าหนูเป็นเขาเรียกอะไรคะหญิงแกร่งค่ะเป็นคนที่ชอบเล่นกับผู้ชายอะไรตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะเตะบอลอะไรพวกนี้ที่เริ่มชกมวยเพราะว่าเพื่อนแกล้งที่บ้านมีค่ายมวยก็เลยบอกแม่กับพ่อว่าอยากชกมวยแล้วก็เริ่มชกมวยตั้งแต่ตอนนั้นค่ะผมคิดว่ามันเป็นโอกาสของผมถ้าน้าไม่มาชวนผมตอนนั้นผมก็คงไม่รู้จักมวยก็คงไปเตะบอลเพราะตอนนั้นเป็นเด็กก็ยังเตะบอลอยู่แต่เป็นคนที่ชอบกีฬาอยู่แล้วครับก็คือพอมันมีมวยมาเข้ามามันก็เลยคิดว่ามวยมันจะไปได้เร็วกว่าเพราะว่ามันใช้แค่คนเดียวผมเลยมองว่าผมเป็นนักมวยแล้วผมมีคนเดียวถ้าผมตั้งใจมันไปได้เร็วครับพอจะขึ้นม.4 ต้องไปศึกษาต่อในตัวเมืองอะค่ะแล้วก็คิดว่ามีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะอยากจะชกมวยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะแต่ว่าทางบ้านไม่อนุญาตเพราะว่ากลัวเจ็บค่ะโตขึ้นก็เลยเปิดใจขอยายค่ะไปซ้อมดูแล้วพ่อก็อนุญาตให้ไปซ้อมดูค่ะเพราะว่าอยากให้มีศิลปะไว้ป้องกันตัวพอไปชกไฟแรก
ยกแรกนี่ขาสั่นแต่ว่าพอผ่านยกแรกไปมันก็คลายความเครียดหน่อยก็ต่อยไปเลยแต่ไฟล์แรกชนะครับ โอกาสแรกของแตมคือพ่อให้ต่อย พ่อถามว่าจะเอาจริงเหรอ มันเจ็บนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้คาดหวัง เพราะเราเป็นผู้หญิง พอโอกาสแรกนั้นมา โอกาสต่อๆมาก็เริ่มเข้ามา มวยไทยเท่ากับเลยกีฬาของคนจน ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่เขามีสตางค์แล้วอยากจะส่งลูกมาเป็นนักมวยหรอก มันกลับกันในต่างประเทศนะ ในต่างประเทศคือพี่จะยกตัวอย่างแบบนี้เสมอว่าในญี่ปุ่น พ่อแม่สนับสนุนลูกให้เป็นนักมวย เพราะมันไปถึงความเป็นสุดยอดได้ เพราะค่าตัวนักมวยญี่ปุ่นเวลาเขาชกที30 ล้านบาท40 ล้านบาทของเขาคือเวลาเขาจะซ้อมมวยเขาต้องไปจ่ายตังค์ให้ค่ายกลับกันนะคนไทยต้องไปรับลูกเขามาเลี้ยงต้องไปรับลูกเขามาเลี้ยงไม่พอเขาชกปุ๊บต้องจ่ายค่าตัวให้เขาแต่ในญี่ปุ่นเขากลับกันจนกว่าเขาจะเก่งเนี่ยพ่อแม่ต้องใช้เงินเท่าไหร่นั่นคือสปอนเซอร์คือพ่อแม่ของตัวเองแต่วันนี้สปอนเซอร์ที่ดูแลนักมวยคือหัวหน้าคณะถูกไหมแล้วหัวหน้าคณะคือเป็นชาวบ้านชาวบ้านที่พลังพังครอบครัวเขาเองเขายังจะไม่รอดเลยอ่ะแล้วเขาต้องมาเลี้ยงเด็กอีกที่ไม่ใช่ลูกเขาอีกอ่ะแล้วใครจะไปทำแบบนี้ไหวอ่ะปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเวทีมวยมันหายไปหมดแล้วนะเวทีมวยที่เป็นเวทีมวยมาตรฐานประจำจังหวัดเลิกหมดแล้วก่อนจะเข้ากรุงเทพเนี่ยนักมวยต้องไปผ่านเวทีนี้ก่อนเป็นหน่วยคัดกรองเลยเหมือนโควิดอ่ะเข้าใจปะคือต้องมีหน่วยคัดกรองว่าผ่านไม่ผ่านไอ้ผ่านคนไหนผ่านคือได้เข้าต่อเข้าเมืองมาต่อมาที่กรุงเทพเพื่อจะไปลุมพินีหรือราชดำเนินไอ้ไม่ผ่านก็ต้องกลับไปวนที่เดิมก่อนเพื่อต้องมาผ่านด่านนี้ให้ได้เลิกไปแล้วแล้วเนี่ยปัจจุบันแล้วมันไม่มีแล้วสนามบอลยังมีทั่วประเทศป่ะสโมสรบุรีรัมย์สโมสรนั้นสโมสรนี้เขายังมีสนามเป็นของตัวเองใช่ป่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้โรงงานการผลิตนักมวยเหล่านี้มันเลิกไปหมดแล้วมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าณวันนี้เนี่ยนอกจากโรงงานการผลิตที่เรื่องของเวทีมวยแล้วค่ายมวยเองก็ปิดตัวไปตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาณวันนี้นะสิ่งที่ควรต้องแก้ไขแบบเร่งด่วนกว่าการที่จะเอามวยไทยไปโอลิมปิกนะเร่งด่วนที่สุดเลยนะค่ายมวยต้องทำให้ค่ายมวยมากขึ้นให้ได้เพื่อให้ค่ายมวยเป็นตัวผลิตนักมวยออกมาเวทีต้องมีพื้นที่ให้กับเวทีเหล่านี้ให้เขาอยู่ให้ได้เพื่อเขาจะได้เป็นด่านต่างๆในการที่จะให้นักมวยเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอาจจะเก่งไม่เก่งไม่รู้เข้ามาได้ลองก่อนเข้ามาอยู่ในระบบก่อนพอเข้ามาในระบบเสร็จปุ๊บมันจะมีการคัดกรองกันไปเองเป็นที่สร้างรายได้ด้วยให้กับเด็กๆต่างจังหวัดเหล่านี้เขาได้มีที่สร้างรายได้เพราะภาระตอนนี้กลายเป็นว่าโปรโมเตอร์ที่เหลืออยู่4คนในประเทศไทยเนี่ยต้องรับภาระนักมวยทั่วประเทศเลย20-30 โลก็ต้องมาต่อยกรุงเทพแล้วเพราะว่าเขาไม่มีที่จัดเด็กเหล่านี้ก็ไม่รู้จะไปต่อยที่ไหนก็ต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพพอเข้ามาอยู่กรุงเทพเสร็จปุ๊บโปรโมเตอร์ก็ต้องมีภาระในการที่จัดแค่ดูแลนักมวย300 คน400 คนใช่ไหม1,000 คน1,000 กว่าคนอย่างเงี้ยดูแลไหวไหมมันก็ไม่ไหวแล้วมีอยู่4 คนนะปัจจุบันนี้ที่เหลืออยู่ก็เริ่มมาจบป .6 เริ่มมาจริงจังเลยครับไฟล์แรกได้ไปต่อยที่พัทยาครับได้ค่าตัว 2,000 ครับเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดเลย ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับต่อยที่ราชดำเนินก่อนครับรายการศึกษาสมัยครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตกใจเลยครับเพราะว่าเป็นรายการใหญ่คนเยอะครับที่ราชดำเนินครับก็ลืมอะไรทุกอย่างครับ ก็เข้ากรุงเทพตอนอายุ14ครับก็เดินสายไปทั่วว่าต่อยเป็นเกือบ200 ครั้งครับชกแถวจังหวัดใกล้ๆเคียงแถวอำเภอใกล้ๆเคียงจนแบบหาคู่ชกไม่ได้แล้วหาคู่ชกยากมันก็เลยต้องยกระดับขึ้นเพื่อได้มีคู่ชกก็ต้องเข้ามาในกรุงเทพหลังจากจบที่พัทยาไฟล์แรกไฟล์ที่2ผมก็เข้าราชดำเนินได้ใช่ไหมครับก็คือเวทีมันใหญ่ คนดูมันเยอะ
ก็ผมจำความได้ยก 1 ยก 2 ยก 3 ผมเป็นต่อ มันเสียงเฮอะไรดังแล้วตื่นเต้นอะไรหรือเปล่าไม่รู้วันนั้นผมพลิกแพ้คะแนนครับครับก็โอ้โหมันต่างกับมวยภูธรเลยครับ ไฟแสงสีอยู่ในโดมประมาณนี้ก็เสียใจนะครับเพราะเราอยากชนะไฟแรกของราชดำเนินเราไฟแรกเราก็แพ้เลยอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ท้อครับก็คือชกเสร็จพัก2 วันก็ซ้อมต่อเลยแพ้วันนั้นก็ทำให้เราแบบคิดนะครับอยากชนะเหมือนพี่เขาเงี้ยอยากมีชื่อเสียงเหมือนพี่เขาเราก็ต้องซ้อมหนักครับผมยังชกน้อยอยู่ครับแต่โอกาสมันมาไวเงี้ยที่ผมซ้อมหนักขึ้นเพราะว่าบางทีกระดูกกระเดี่ยวผมแบบสู้คนอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าการชกมวยเยอะมันทำให้หน้าแข้งแข็งแบบเหมือนคล้ายกระดูกได้แล้วครับประมาณนี้ถ้านักมวยทุกคนจะเข้าใจครับก็ถึงต้องผ่านมวยภูธรเยอะๆก่อนถึงจะมาสู้มวยกรุงเทพได้เนี่ย จากภูธรใช่ไหมครับจากภูธรก็เริ่มมาเวทีแบบชายเมืองก่อนแล้วก็ค่อยขยับเข้ามาในเวทีมาตรฐาน พอมาชกลุมพินีก็คู่ชกมันก็เยอะกว่ามันเยอะกว่ามันก็เลยทำให้ชกชนะขึ้นมาเรื่อยๆจนมาได้แชมป์ประเทศไทยรุ่นแบนตัมเวทใน118 ปอนด์ของเวทีลุมพินี ก็คือไฟท์ที่ชกมวยไทยรักย่ารอบชิงครับก็ไฟท์นั้นเปลี่ยนชีวิตผมไปเยอะครับ นักชกมุมแดง9 แต้มเพชรพละบดี ให้โอกาสนักมวยจากเวทีภูธรได้แบบโชว์ความสามารถก็การเป็นอยู่ชีวิตก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าเงินรางวัลที่เราได้รับนั้นมีเงินรางวัลที่ค่อนข้างสูงครับใช้ซื้อของสิ่งที่เราอยากได้ใช้ซื้อกางเกง ซื้อนวมเอามาเป็นอุปกรณ์เพื่อการฝึกซ้อมต่อไป 9 แต้มเพชรพละบดีครับคว้าแชมป์135 ปอนด์ไปครองนะครับ ได้แชมป์เซตแรกปี 62 ครับแชมป์ของวันเซนชัยครับF1 ครับ แชมเปี้ยนเป็นของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับ โอกาสนี้กับเรียนเชิญ คือชกมากว่าจะไปถึงเนี่ยเริ่มทำให้เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆไฟล์แรกไฟล์ 2 ไฟล์ 3 จนมาเป็น100อย่างเงี้ยทำให้เราเริ่มรู้วิธีการซ้อมที่ถูกต้องในยุคสมัยใหม่มีนักศาสตร์การกีฬามาเสริมประมาณนี้ครับทำให้เรามีเทคนิคในการซ้อมมากขึ้นครับ ใครตีไม่ได้เตะเลยจะได้จับไปเตะขาเตะเลยจับไปเตะไอ้เจ๊ง ผมก็รางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือได้รางวัลนักชกดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับปี 64 บางทีชกมาเรื่อยๆ จนบางทีคู่ชกผมไม่ค่อยมีแล้วครับคู่ตะกรไม่ค่อยมีทำให้ชกน้อยลง 3-4 เดือนครั้งประมาณนี้ครับเพราะคู่ต่อสู้บางทีไม่ค่อยเหมาะสมกับเราครับโปรโมเตอร์เขาก็ไม่ค่อยประกบครับคือเราเบื่อแล้วเหมือนตอนนั้นผมคิดจะเลิกแล้วครับจะเลิกมวยไทยนะครับเลิกแล้วล่ะผมเบื่อผมก็เลยซ้อมเล่นกับเด็กบ้างไม่วิ่งแล้วครับไม่ค่อยซ้อมมีวันหนึ่งทางอาริวิทย์มวยขาดเป็นมวยรอบครับมวยรอบซีซั่นแรกมีมวยไม่สบายป่วยกระทันหันก็เลยให้ผมไปเข้าเวรแทนก็ตอนนั้นแหละชีวิตผมเปลี่ยนมาถึงตอนนี้เลยครับผมได้มาชกแทนครับแต่ได้มาชกแทนแต่อุปสรรคหลายอย่างครับเพราะผมต้องลดน้ำหนัก6 กิโลภายในวันเดียวครับก็คือนั้นก็ไปวิ่งเลยครับเช้าเที่ยงเย็นและกลางคืนอีกวันเดียวเต็มๆครับใจก็อยากชกครับเพราะว่ามวยไทย5 ยกแล้วก็ไม่ได้ชกแล้วถ้าเราทำไม่ได้ตอนนี้เราก็คงต้องไม่ได้ชกอีกก็เลยฝืนจนวันนั้นผมทำหนักได้ครับ นี่คือรายการ RWS ราชดำเนิน World Series This is Muay Thai and this is ราชดำเนิน สัปดาห์นี้พิเศษสุดๆครับเราได้สมาชิกใหม่อย่างนักชกนะครับนักมวยไทยยอดเยี่ยมเจ้าของรางวัลนักมวยถ้วยพระราชทานของการกีฬาแห่งประเทศไทยปี2563ครับลำน้ำมูลเล็กอัจฉริยะที่จะมาแจมแล้วก็มาร่วมชิงชัยเข็มขัดแชมป์เส้น ขอต้อนรับในมุมแดงครับลำน้ำมูลเล็ก
ออัจฉริยะ เขาไม่ใช่นักชกธรรมดาครับ นี่คือยอดมวยครับ ผมพอดีแล้วครับ แต่ผมไม่มีแรงเลยผมคิดว่าผมคุยแต่เทรนเนอร์ว่าผมไม่มีแรงชกเลย ถ้าต่อให้ผมน้ำหนักผ่านผมก็คงไม่มีแรงชกหรอกขอแค่ชกให้ออกมาดีแพ้ชนะก็ไม่ได้ซีเรียสคิดแค่นี้ครับประสบการณ์เราดีกว่าคู่ชกครับเราได้เปรียบแค่ตรงนี้ตรงเดียวในเรื่องสภาพร่างกายอะไรหลายอย่างเราคือเสียเปรียบทุกอย่างครับ โคเนอร์ลำน้ำมูลเล็กโออัจฉริยะนะครับแม้ว่าจะเข้ามาเป็นในรูปแบบของตัวสำรองครับแต่การเก็บ3คะแนนในวันนี้ครับมีลุ้นเหลือเกินครับในไฟต์ต่อไปในนัดสุดท้ายครับ เขาก็เลยให้ชื่อผมเป็นมวยรอบแทนเลยแต่ไฟต์ต่อไปเขามีข้อแม้เพราะผมมาที่หลังเพื่อนนะครับมันทำให้คะแนนผมน้อยแต้มผมไม่ค่อยมีไฟต์2ผมต้องชนะน็อกยก1เท่านั้นถึงจะได้เข้าในรอบ4คนสุดท้ายโอ้โหอุตส่าห์ดีใจด้วยการทำหนักได้แล้วมาเจอเหตุการณ์นี้ผมท้อเลยเพราะผมรู้ในตัวผมว่าผมไม่ได้เป็นนักมวยที่อาวุธหนักซ้อมก็คิดแค่นี้ว่าอยู่ที่วาสนาถ้าวาสนาไปถึงแชมป์ยังไงก็ต้องน็อกคิดแค่นี้ ถ้าหากว่าชนะน็อกได้เนี่ยคะแนนพิเศษก็มีสิทธิ์มีลุ้นนะครับ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่า ต้องการคะแนนอย่างน้อย 3 แต้มครับเพื่อกดดันอันดับ 2 อย่างบัวเขียวที่ชกคู่ต่อไปครับขณะที่ไฮแซมครับเพิ่งมาเหมือนกันต้องมีคะแนนพิเศษครับ ธรรมดาครับซ้ายกับซ้ายครับสังเกตดูลำน้ำมูลครับก็ลำน้ำมูลเล็กนะครับไม่ประมาทครับดูครับเนี่ยหุกขวาและตามด้วย ลำน้ำมูลเล็กกับเตะซ้ายครับย้ำไปที่จุดเดิมหรือเปล่าครับยังไงครับยางมาดีหรือเปล่าครับ นี่แหละครับคือในการชกกันในยกแรกเนี่ยสร้างตำแหน่งให้คู่ต่อสู้ครับเพื่อบัดขวาบัดเดียวครับโอ้โหวันพันยกดาวครับรัตนบูรณ์จำได้เฉยเลยครับมวยฝีมือแต่ว่าต่อยหล่นครับ เอายังไง ครับยังครับ มีโอกาส ครับยังโอเคครับ โอ้ สู้ต่อครับ แล้วดูครับ นาทีทอง ปิดเกมได้ไม่ได้ครับอย่างของเดิม1 2 3ครับนี่ฮะอย่างที่บอกประสบการณ์ในสากลครับปิดเกมได้ก็ได้ครับเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับจบเกมครับโอ้โหใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีครับยอดมวยกกทครับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะได้ไปต่อครับ ถ้าผมทำได้จริงผมชนะน็อกยกแรกเลยนะแล้วทำให้ผมแต้มนำได้เป็นเข้ารอบ4คนเลยครับต้องน็อกแค่ยกแรกครับถ้าผ่านยกแรกคือเราก็ไม่ได้เข้ารอบแล้ว ก็ดีใจครับตอนที่ทำการนับ8ครับก็เลยว่าต้องน็อกนัดมองเวลาเหลืออีกแค่40วิก็เลยน็อกได้ครับคือมั่นใจสูงนะว่ามองถึงแชมป์ครับ ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะครับผลงานสร้างไว้แฟนมวยจำได้แน่นอนครับกับ2 ครั้ง The first Regional World Series Lightweight Champion of the World Blue Corner ลำน้ำมูลเล็กโออัจฉริยะ and ลำน้ำมูลเล็ก will receive $1 million prize แล้วก็มีซีซั่น2เงินรางวัล3 ล้านแล้วก็เป็นแชมป์2 สมัยอยู่ครับก็ทำให้ชีวิตแบบกลับมามีแรงผลักดันอีกครั้งในการมวยไทยครับจากที่เกือบจะเลิกก็ได้กลับมายืนอีกครั้งหนึ่ง ลากย่าหรือว่าเขาให้โอกาสเด็กเยอะมากคือเขาแบ่งโอกาสให้เด็กนักมวยทั่วประเทศเลยจะอยู่ที่ว่าใครจะได้เข้ามารอบลึกแค่นั้นเลยสำหรับหนูคิดว่าที่แน่ๆเลยต้องทำร่างกายขยันซ้อมไว้ก่อนเราไม่รู้หรอกค่ะว่าโอกาสมันจะมาตอนไหนแต่เมื่อโอกาสมันมาปุ๊บให้เราพร้อมที่จะคว้ามันเลย การเกตพอเมืองเพชรเครื่องดื่มคอมมานโดแชมป์ซ้ายไปก่อนที่บริก้ามีจระเข้ฟัน เราก็เต็มที่กับทุกโอกาสที่เขาให้เรามาค่ะเราก็ได้ไปสัมผัส
เวทีโลกที่ใครหลายๆคนก็อยากมาสัมผัสเวทีมาตรฐานที่แบบหลายๆคนเก่งนะแต่ไม่มีโอกาสได้ไปมันสอนให้หนูเรียนรู้ประสบการณ์หนูจะบอกตัวเองตลอดเลยว่าอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองเวลามีโอกาสได้ชิงครับมันก็เหมือนมีโอกาสขั้นหนึ่งแต่เวลาป้องกันแชมป์คือส่วนมากมันเยอะนะครับเวลาป้องกันแชมป์มักจะเสียแชมป์กันจริงๆแล้วมันยากมากมันต้องแบบเพราะว่าคนที่จะมาชกกับเราเขามาหวังจะเอาแชมป์ของเราเราเป็นแชมป์อยู่แล้วบางคนคิดว่ากูเป็นแชมป์แล้วจะเหลือมันยากสำหรับการควบคุมหรือว่าเป็นแชมป์แล้วกูต้องซ้อมน้อยกว่าเดิมมันยากเพราะถ้าเป็นแชมป์แล้วหมายถึงว่าคุณต้องซ้อมหนักกว่าเดิมบางคนเป็นแชมป์แล้วบางคนคิดนะบางคนคิดว่าเป็นแชมป์แล้วกูต้องซ้อมน้อยกว่าเดิมกูเป็นแชมป์แล้วกูต้องยังไงกูจะชนะประมาณนี้บางคนคิดแต่สำหรับผมมันยากคือเป็นแชมป์แล้วต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอีกอยู่ตลอดเวลาครับมันก็เลยยากจุดนี้สมมุติว่าผมชกผมได้แชมป์ผมมีแชมป์ผมชนะผมไม่ต้องคิดว่าผมทำยังไงผมจะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้นานที่สุดสิ่งแรกคือห้ามขี้เกียจสิ่งที่สองขยันก็เหมือนกันห้ามขี้เกียจขยันมีวินัยตลอดเวลาสิ่งที่สามที่สำคัญที่สุดคือห้ามหลงตัวเองนั่นคือเคยหลงมาทีนึงแล้วก็เสียไปทุกอย่างก็เลยต้องข่มตัวเองตรงนี้ไว้ว่าต่อให้ดังแค่ไหนเท้าต้องแตะพื้นนะห้ามลอยตอนที่เหลิงไม่รู้ตัวว่าเหลิงแต่มีคนเตือนมึงไม่เหมือนเดิมนะเสี่ยจะเตือนมาตลอดว่ามึงไม่เหมือนเดิมนะมึงทำตัวมาไม่เหมือนที่มึงมานี่เลยมึงขยันมึงอะไรตอนนี้มึงไม่เหมือนเดิมเลยแล้วก็ตรงตามนั้นก็คือไม่เหมือนเดิมขี้เกียจซ้อมมีความรักคิดว่าตัวเองโอเคซ้อมขนาดนี้ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกคู่ต่อยเราต้องซ้อมมากกว่าเราถ้าเขาจะมาเอาของเราฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เหลิงแล้วก็ทำให้ตัวเองเสียใจมากที่สุดแล้วก็ทำให้คนข้างหลังอย่างเช่นพ่อกับแม่เสียใจมากๆต่อให้ไปไกลแค่ไหนหรือดังขนาดไหนให้มองจุดที่มาว่าตัวเองแตะเท้าตัวเองแตะพื้นลึกขนาดไหนก็ยังต้องลึกขนาดนั้นเพราะว่าถ้าตัวเองวันหนึ่งลอยขึ้นมามันจะดึงตัวเองกลับมายากพอสมควรอย่างเราใช้เวลาปีหนึ่งในการกลับมาถ้าจะเปรียบเป็นกราฟเราต้องขึ้นไปมากกว่าเดิมเพราะว่าคนถ้าสมมติเราอยู่100คนที่อยากจะได้เข็มขัดเราเขาต้องซ้อมมา120แน่นอนฉะนั้นเราต้องซ้อมให้มากกว่าเดิมมันเหมือนแบบว่าไม่ได้แข่งกับคู่ต่อยอย่างเดียวมันแข่งกับตัวเองว่าตัวเองจะพัฒนาตัวเองไปได้ขนาดไหนบอกตัวเองทุกวันค่ะว่าอย่ากลับไปลงรอยเดิมนะอย่าเหมือนแบบว่ามันมี2ทางอย่าข้ามไปทางที่มันแบบว่าทำให้ตัวเองเจ็บนะทำแบบเดินตรงๆเลยมันจะได้แบบทุกคนจะได้โอเคว่าเห็นว่าเราพัฒนาจริงๆโอกาสมาแล้วคือแบบเราไม่อยากเสียโอกาสครับขนาดวันนั้นเราไม่ได้ซ้อมยังมีโอกาสมาได้ต่อเวลาเราไม่รู้ข้างหน้าหรอกว่าคือจะมาแบบไหนบางทีอาจจะบางคนต้องการเราไปชกต่างประเทศอะไรมันก็เยอะแยะครับเราทำร่างกายดีกว่าไปเรื่อยๆถึงจะไม่ซ้อมหนักถ้าไม่มีรายการแล้วก็พอประมาณแต่ไม่หยุดครับคนเรามันไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ศรัทธาในเรื่องของโอกาสมากเพราะตัวพี่เองก็เป็นคนที่ได้รับโอกาสเยอะจากผู้ใหญ่เหมือนกันทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมดไม่จำเป็นว่าต้องเก่งหรือไม่เก่งนะเพราะสำคัญกว่าเรื่องของความเก่งคือความดีวันหนึ่งพรสวรรค์อาจจะยังไม่ได้เยอะแต่เขามีพรแสวงมากเลยในการที่จะทำงานของเขาเนี่ยทำอาชีพของเขาให้ออกมาดีที่สุดเขาฝึกซ้อมหนักกว่าคนอื่นมีความมุ่งมั่นมีความมุมานะมีความขยันเนี่ยน่าสนับสนุนมากกว่าคนที่เก่งแล้วลืมตัวคุณได้ชกในรายการหนึ่งรายการเนี่ยมันคือการโชว์ให้คนได้เห็นแล้วนะได้ฉายแววของตัวเองแล้วนะว่าคุณมีดีขนาดไหนการให้โอกาสของนักมวยจากภูธรจากนักมวยบ้านนอกวันนี้นักมวยเหล่านั้นนะครับที่ได้ต่อยลากย่ามาในรอบตั้งแต่รอบ
16 รอบ 8 รอบรองมาจนถึงรอบชิงเลยนะนักมวยมีชื่อเสียงขึ้นจากค่าตัวเรือนพันตอนนี้ค่าตัวเป็นหมื่นนะครับแล้วมีหลายคนที่มีโอกาสขึ้นมามากก็คือไปต่อยในเวทีมาตรฐานมากขึ้นอย่างราชดำเนินลุมพินีอ้อมน้อยรังสิตแม้กระทั่งรายการมวยวันซึ่งต่อยมวย3 ยกก็เปิดโอกาสให้เด็กพวกนี้ขึ้นไปวันนี้ที่เราทำมา2 ปีนะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสร้างนักมวยสร้างบุคลากรมวยนะครับรวมถึงโปรโมเตอร์และก็ค่ายมวยก็เกิดขึ้นตามมาจากโควิดค่ายมวยก็ดาวลงไปนักมวยก็หายไปเมื่อก่อนนักมวยมีเป็น10,000 คนวันนี้ขึ้นทะเบียนอยู่ไม่กี่คนประมาณนัก5-6,000 คนโอเคครับนั่นคือโอกาสที่เราทำให้นักมวยขึ้นมาแล้วน้องๆเขาก็มีโอกาสนะแม้กระทั่งแชมป์เราปีแรกนะครับเป็นเด็กสลัมด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้เด็กคนนั้นนะค่าตัว 7-8 หมื่นละก็ถือว่าเราให้โอกาสเขามากโอกาสมีไว้ขวายคว้านะครับถ้าผมได้ต่อยรายการหนึ่งสักรายการหนึ่งแล้วทางภาครัฐอย่างการกีฬาอย่างสคม.เข้าไปช่วยเหลือผมต้องคว้าไว้จริงๆอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่แรกครับว่าเราสร้างมวยในรายการลากย่าวันนี้มันก็ต่อยอดด้วยจังหวัดต่างๆเริ่มตื่นตัวก็ไปลากย่าระดับจังหวัดเขาสร้างมาเรามีรายการที่เราจัดเองโดยสคม.จ้างโปรโมเตอร์ในท้องถิ่นเป็นคัสเตอร์ของนักมวยลากย่าตรงนี้ให้โอกาสกับนักมวยให้โอกาสนักมวยในจังหวัดให้โอกาสนักมวยในท้องที่ให้โอกาสโปรโมเตอร์ในท้องที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีงบประมาณสนับสนุนการจัดการแข่งขันชกมวยก็คือให้บุคคลทั้ง7ไม่ว่าจะเป็นนักมวยโปรโมเตอร์ต่างๆที่อยู่ในกฎหมายในพรบสามารถขอรับการสนับสนุนการจัดการแข่งขันชกมวยได้โดยทำโครงการมาส่งที่สคม.โครงการเหล่านั้นก็จะนำมาพิจารณาว่าจะไปจัดที่ไหนได้อย่างไรนั่นส่วนหนึ่งแต่ให้โปรโมเตอร์ของท้องถิ่นนะครับจัดอีกอันนึงก็ออกไปจัดมวยไทยมัสเตอร์แลนด์หรือมวยไทยวิธีไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโครงการที่นโยบายของรัฐ20 ที่ในทั่วภูมิภาคนะครับมีอยู่5 ภาคก็ภาคละ4ที่เราจะต้องไปนี่คือพยายามที่จะหาโอกาสให้เด็กเหล่านั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือโปรโมเตอร์ขอมาอีกส่วนหนึ่งเราก็ไปจัดให้อันนี้นโยบายของผู้ใหญ่นะครับก็เอามวยไปต่อยในรายการใหญ่ๆมา 3-4 แมตช์ตรงนี้แหละมันทำให้เด็กข้างนอกเด็กบ้านๆที่กำลังซ้อมมวยอยู่เกิดมีไอดอลขึ้นมาเกิดมีความอยากขึ้นมาเกิดอยากเป็นคนนั้นอยากเป็นซุ้มวอนอยากเป็นรถถังใช่ไหมตอนนี้นักรถถังภาคเหนือมีแล้วมันรถถังภาคเหนือแสดงว่ามันเอารถถังเป็นไอดอลแล้ววันนี้อาจจะมีซุปเปอร์เล็กเกิดขึ้นอีกสัก 2-3 คนใช่ไหมมีตะวันฉายเกิดอีกสัก 2-3 คนใครจะไปรู้นั่นคือบุคคลสาธารณะละที่เด็กเหล่านี้มองแล้วว่าสไตล์คนที่ต่อยดีต่อยแบบไหนเราก็ให้โอกาสก็ไปจัดให้เขาโอกาสมวยมันมีเยอะมากตอนนี้ถ้าตั้งใจจริงเข้ามาได้จริงโอกาสที่จะมีชื่อเสียงหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างได้เลยสบายก็อย่างแรกก็ขอให้ซ้อมให้ดีที่สุดครับโอกาสเรากว่าจะเข้าเวทีมาตรฐานแล้วครับก็คือไม่อยากให้เสียโอกาสอยากให้โชว์ฟอร์มให้เป็นไฟท์ที่ดีที่สุดของความทรงจำประมาณนี้ครับทุกคนนักมวยมันใฝ่ฝันแชมป์แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจครับ